สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดนะครับผมเป็นกระจาดวงลีก็เนื้อของกระจาดค่อนข้างหนาทีเนี้ยมันจะนำมาคือทำเป็นลักษณะของชั้นวางประหยัดพื้นที่ครับผมใช้สอยใส่ของต่างๆได้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระจาดพลาสติกครับผม